เลขาธิการองค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยท่านจะมากล่าวสรุปเป็นการปิดท้ายหลังจากท่านกล่าวจบแล้วนะครับถือเป็นการปิดรายการแล้วเราก็ลำลาพี่น้องไปพร้อมๆกันนะครับขอบคุณวิทยากรทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเราจะพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับตอนนี้ก็ให้ท่านจารุพงศ์กล่าวปิดเลยครับเชิญครับคำถามที่ท่านตั้งเอาไว้ว่าคสช.เนี่ยมันจะอยู่นานแค่ไหนแล้วมันจะล้มเพราะอะไรผมคิดนะจากประสบการณ์ในชีวิตแล้วก็ทำงานทั้งราชการและการเมืองมาแล้วเนี่ยและได้ศึกษาประวัติศาสตร์ของชาติทุกๆประเทศในโลกนี้มาโดยตลอดแล้วเนี่ยคสช.และรัฐพันลึก Deep State เนี่ยจริงๆแล้วถ้าวิเคราะห์ด้านของคสช.และด้าน Deep State เนี่ยรัฐพันลึกเนี่ยเขาต้องการมีเป้าหมายที่จะปกครองในระบอบเผด็จการราชาธิปไตยฉุดล้างกงล้อของความก้าวหน้าของไทยให้ถอยหลังเข้าครองท่านจำได้ไหมสมัยสฤษดิ์ปฏิวัติเนี่ยปกครองด้วยระบอบเผด็จการถึง16 ปีด้วยกันจนถึง14 ตุลา 16จึงได้มีขบวนการนิสิตนักศึกษาลุกขึ้นมาเรียกร้องรัฐธรรมนูญแล้วก็นำไปสู่ความวุ่นวายที่สุดแล้วถนอมประพาสนรงค์ก็ต้องออกจากประเทศไทยไปบ้านเมืองก็กลับเข้าสู่ระบอบที่จะเป็นประชาธิปไตยแต่เพียงแค่2 ปี9 ตุลา 6 ตุลา 19บ้านเมืองก็กลับไปสู่ระบอบเผด็จการอำนาจนิยมอีกเช่นกันโดยใช้ทหารลูกเสือชาวบ้านสถานียุทธยานเกราะตชด.เนี่ยมาทำการเข็นฆ่านักศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสนามหลวงพวกกลุ่มเผด็จการและระบอบอำนาจที่เป็นรัฐพันลึกเนี่ยก็กลับเข้ามาครองอำนาจแล้วก็มีการตั้งนายกรัฐมนตรีคือนายธานินทร์ ไกรวิเชียรสมัยนายธานินทร์ ไกรวิเชียรเนี่ยก็วางเจตนารมณ์ว่าจะขออยู่12 ปีแบ่งเป็น3 ภาคละ4 ปีแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยบอกว่าเป็นรัฐบาลหอยมีทหารช่วยปกป้องก็จะอยู่ได้12 ปีทหารปกป้องเขาอยู่ได้12 ปีเป็นนายกที่มาจากการแต่งตั้งของพระราชทานจากในหลวงแต่อยู่ได้ปีเดียวนะครับเพราะว่ามันไปไม่รอดครับในกระแสเมื่อปี2520ท่านมองดูปี2520หลังจากรัฐประหาร6 ตุลา 19แล้วเนี่ยปี20เนี่ยครับทหารมีการปฏิวัติถึง3 ครั้งด้วยกันสมัยพลเอกฉลาดถูกยิงเป้าไปนะเดือนมีนา26แต่เป็น23 มีนา20พอเมษาครับทหารเอารถถังออกมาเต็มเทพเลยแล้วก็จะมีการเชิญตัวพลเอกเสริมนาฏนครเป็นนายกแต่พลเอกเสริมนาฏนครไม่ยอมรับก็แห้วกันไปต่อมาอีกเดือนตุลาประมาณ20 ตุลาพลเรือเอกสงัดชรออยู่พร้อมด้วยพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ก็ทำการรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งรัฐประหารที่นายกธานินทร์ออกสรุปแล้วเนี่ยในปี20เนี่ยหลังจากที่มีนายกราชทานแล้วในเดือนตุลาปี19เนี่ยอยู่ไม่ได้มีการรัฐประหารจนถึง3 ครั้งแล้วที่สุดเนี่ยบ้านเมืองก็ค่อยๆคืนกลับมาเป็นระบอบประชาธิปไตยครึ่งใบแล้วก็มาย้อนกลับมีการรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งเนี่ยโดยทหารเนี่ยคือปี35เสร็จแล้วสุจินดาก็อยู่ได้เพียงแค่40 วันการเป็นนายกรัฐมนตรีและที่สุดมันก็มาสู่การปกครองในระบอบประชาธิปไตยโดยรัฐธรรมนูญปี40นี่ผมไล่ฟังนี้นะให้มองให้เห็นภาพว่าที่ว่าคสช.จะอยู่ยงคงกระพันตลอดไป20 ปีตามที่มันต้องการเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกครับผมไล่ให้ดูประวัติศาสตร์แล้วก็ในโลกนี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะอยู่ได้ถึง20 ปีที่แล้วมาก็อยู่แค่ปี2 ปี3 ปีเท่านั้นเองปีตอนเนี้ยก็อยู่ว่านานที่สุดแล้วคือ3 ปีกว่าจะ4 ปีแล้วก็ตัวคสช.เองวันนี้ที่อยู่เนี่ยก็เน่าเฟะไปหมดทุกอย่างจับอะไรลงมาก็เละเทะไปหมดบริหารบ้านเมืองก็
ไม่ประสบความสำเร็จน้ำก็ท่วมนะเศรษฐกิจก็ตกต่ำไม่ต้องพูดละย้ำกันไปเยอะแยะไปหมดแล้วแต่สรุปรวมความแล้วว่าแตะตรงไหนก็เละเน่าทั้งหมดวันนี้ผมเดาใจผู้มีอำนาจแท้จริงคือ Deep State เจ้าของรัฐที่แท้จริงเนี่ยถ้าชาญฉลาดพอนะต้องถีบประยุทธ์ออกไปทั้งคสช.เลยแล้วปรับเอาในคนใหม่ๆเข้ามาแล้วตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นมานั่นแหละ Deep State จะอยู่ได้ต่อไปเราก็กลัวเหมือนกันว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าหากว่าไม่ทำก็แปลว่าไม่ชาญฉลาดพอนั่นก็คือว่าจะกอดคอกันล่มจมไปด้วยกันทั้งหมดเลยโดยอย่างรวดเร็วแต่ถ้าหากว่าถีบไอ้คสช.ยุทธนี่ออกไปก่อนนี่Deep State จะอยู่ได้ต่อนะสักระยะหนึ่งนะฮะอันนี้ผมมองความจริงเลยนะพูดกันพันธงไปแบบนี้เลยผมไม่ใช่หมอดูครับแต่ผมคิดว่ามันหนีไม่พ้นในเรื่องเหล่านี้การที่ประยุทธ์คสช.เนี่ยประกาศแช่แข็งประเทศไทยตั้งสมัย4 อ้าย 5 ปีแล้วก็อย่างที่ผมรู้มานานแล้วว่าเขาเจตนาถ้าทำการรัฐประหารครั้งเนี้ยเขาเรียกว่ารัฐประหารคมช.นั้นมันเสียของเพราะฉะนั้นคราวเนี้ยเขาจะปิดประเทศ5 ปีแล้ววันเนี้ยคสช.ก็ปิดได้3 เกือบ 4 ปีแล้วกว่าจะเลือกตั้งปี62เนี่ยมันก็คือ5 ปีนั่นเองมันก็ตรงตามเป้าหมายที่เขาคุยกับผมไว้ในฐานะตอนนั้นผมเป็นปลัดกระทรวงสิ่งที่ผมเอามาพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าผมฟังจากใครก็ฟังมาจากองคมนตรีนะเพราะฉะนั้นผมยืนยันได้เลยว่าประยุทธ์เนี่ยได้รับใบสั่งจาก Deep State แล้วเนี่ยก็ปิดประเทศกะให้ได้5 ปีจัดระบบให้ดีเสร็จแล้วยังแถมไม่พอวางยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีคือกะอยู่ต่ออีก20 ปีด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับมันจะเป็นตัวทำลายระบอบของเขาเองระบอบที่ไม่ถูกต้องตามหลักสากลที่ทั่วโลกเขาเป็นดังนั้นเนี่ยยิ่งแข็งเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งเปราะและพังง่ายที่สุดขึ้นมาเท่านั้นผมเดาว่าถ้าไม่เปลี่ยนประยุทธ์ภายในปีนี้นะฮะแล้วเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ขึ้นมาเนี่ยไอการที่จะมีประยุทธ์5ปรับครม.เนี่ยไม่เปลี่ยนหัวไปไม่รอดหรอกครับมันต้องเปลี่ยน3 ปอนะออกให้หมดเลยมันถึงจะไปรอดนี่ผมบอกไว้อย่างนี้เลยนะถ้าผมเป็นที่ปรึกษาของฝ่าย Deep State นะแต่ถ้าหากว่ายังคงกอดคอกันอยู่ต่อไปเนี่ยมันก็จะไปด้วยกันทั้งหมดหรอกครับอีกไม่ช้าไม่นานหรอกนะเพราะอะไรที่จะพังเนี่ยพังเพราะว่าระบบเศรษฐกิจมันตกต่ำฝืดเคืองประชาชนเขายากจนทนไม่ไหวนะเศรษฐกิจมันแย่มากนะความแตกต่างทางชนชั้นสูงมากแล้วสำคัญกว่านั้นก็คืออย่างที่อาจารย์ชูพงษ์พูดไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ยุทธวิธีแล้วก็ปัจจัยเงื่อนไขสำคัญที่จะสุกงอมได้ระยะเวลามันจะเกิดจุดระเบิดขึ้นทั่วประเทศไหมเนี่ยนะครับแล้วจะกระจายแผ่ไปทั่วทุกจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านนี้ได้เนี่ยนะมันขึ้นอยู่กับว่าฝ่ายเราเนี่ยเป็นฝ่ายเหมือนจะเรียกว่าฝ่ายธรรมะก็ได้คือเป็นฝ่ายที่ยืนอยู่บนสัจธรรมความจริงแล้วก็เรามีใช้สื่อเนี่ยในการแฉทุกอย่างที่เป็นความเลวร้ายเป็นความไม่ถูกต้องเป็นความไม่ยุติธรรมประเทศชาติไม่ได้รับความยุติธรรมจากประชาชนไม่ได้รับความยุติธรรมประเทศชาติไม่ได้รับการบริหารปกครองที่ดีเท่าที่ควรเราพูดตลอดเวลานะแล้วพวกเราที่อยู่ต่างประเทศก็พยายามจะชี้นี่แหละครับคือวิธีการที่สู้ที่ถูกต้องแล้วถึงเวลาวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับฟิลิปปินส์เป็นเหมือนกับหลายๆประเทศนั่นแหละคือเราไม่จำเป็นต้องจัดตั้งกองกำลังอย่างที่ผมพูดไว้ที่สุดแล้วเนี่ยมันจะคสช.มันจะล้มเนี่ยมันจะล้มด้วยตัวของตัวมันเองครับด้วยเงื่อนไขความเร็วช้าชั่วช้าของมันเราไม่ได้ต้องไปสร้างเงื่อนไขเราเป็นแต่เพียงชี้ความจริงให้ประชาชนเขารับรู้รับทราบแล้วก็เห็นความเน่าเฟะของคสช.ที่สุดแล้วมันจะต้องล่มสลายไปเองแล้วถ้าหากว่าทาง Deep State กับคสช.ยังจะกอดคอกันอยู่มันก็จะไปด้วยกันทั้งหมดเร็วที่สุดที่จะทำได้นะครับผมเชื่อไปอย่างนั้นนะครับว่าอีกไม่ช้าไม่นานหรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสถานการณ์ขณะนี้มันเป็นโลกยุคโลกาภิวัตน์โลกมันล้อมประเทศอยู่ธรรมชาติของสัตว์ที่เป็นเรียกว่ามนุษย์เนี่ยนะธรรมชาติมนุษย์เนี่ยมันต้องการอิสระเสรีภาพและต้องการความเท่าเทียมกันมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์พวกเราก็ปลุกอยู่ตลอดเวลาให้ทุกคนไม่เป็นทาสไม่หมอบกราบก็เพื่อให้รู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนต้องเท่ากับคนสิ่งเหล่านี้เราคิดว่าเราเดินมาถูกทางแล้วคนต้องการความเท่าเทียมที่มีศักดิ์ศรีที่เท่าเทียมกัน
มีความเสมอภาคกันมีอิสระเสรีภาพในการทางคิดเขียนแสดงความคิดเห็นได้สิ่งต่างๆนี้คืออาวุธที่เรากำลังต่อสู้กับคสช.แล้วผมเชื่อว่าประชาชนที่ภายใต้การจัดตั้งอย่างเช่นว่าพรรคไทยก้าวหน้าเกิดขึ้นมาใหม่แล้วอาจจะมีอีกหลายหน่วยหลายกลุ่มเกิดขึ้นมาอีกที่สุดแล้วเนี่ยคสช.เองกับ Deep State เองซึ่งวันนี้ก็เปิดความลับอย่างโจ่งแจ้งหมดแล้วเห็นตัวร่อนจ้อนกันหมดแล้วอย่างที่พวกเราพูดกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันจะไปรอดได้สักกี่น้ำขออย่างเดียวพวกเราเองเนี่ยอย่าทะเลาะกันแล้วก็พวกเราเองเนี่ยก็จะต้องมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวในการจะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันในการต่อสู้โดยไม่ได้ใช้อาวุธแต่เป็นการต่อสู้เพื่อติดอาวุธทางสมองทางความคิดแล้วมนุษย์เนี่ยนะครับมันเหนือกว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายคือมันมีสมองแล้วสมองสามารถพัฒนาได้แล้วเราใช้สื่อที่มีอยู่ในวันปัจจุบันนี้ไม่ต้องลงทุนอะไรมากใช้โซเชียลมีเดียนะประชาชนฟังแล้วเขาเข้าใจแล้วได้ข้อคิดนะวิทยากรต่างๆที่พูดกันอยู่วันละ 3-4 ชั่วโมงอย่างที่พวกเราทำกันเนี่ยคนฟังมันมีเป็นแสนเป็นนะครับในที่สุดเพราะว่ามันติดไว้ใน YouTube เปิดเมื่อไหร่ก็สามารถจะฟังได้วันนี้เขาไม่อยากฟังเขาว่างไม่ว่างเขาปิดไว้แล้ววันหลังเขาก็ฟังได้ประชาชนมันก็จะตาสว่างมากขึ้นแบบคุณสมัครพูดแล้วที่สุดถึงที่สุดแล้วเนี่ยวันหนึ่งครับความจริงย่อมชนะความเท็จความยุติธรรมความถูกต้องเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจมนุษย์ทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะชนะด้วยความจริงเราจะชนะด้วยความถูกต้องความยุติธรรมเราจะชนะด้วยการเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แล้วเราจะบริหารประเทศในลักษณะที่คนต้องเท่ากับคนและก็ไม่นานจนเกินไปนักที่เราจะประสบความสำเร็จเพราะทั่วโลกเนี่ยเขาประสบความสำเร็จกันไปหมดแล้วประเทศอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยก็พังสมัยมาคอสประเทศอย่างอินโดนีเซียก็พังไปแล้วสมัยสุการโนแล้วก็สมัยบางเนี่ยนะฮะวันนี้ประธานดีของอินโดนีเซียแม้จะเป็นทหารก็ต่างแต่ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นกว่าเดิมนะก็นั่นก็คือทหารในตัวทหารเขาเองเขาปฏิวัติกันเองมันก็ออกมาในรูปเหล่านี้นะประเทศแม้กระทั่งในเวียดนามในกัมพูชาและในลาวเนี่ยเขาก็มีการเลือกตั้งนะครับมีการจัดตั้งแม้จะเป็นระบบของคอมมิวนิสต์ก็ตามแต่มันก็คลายจากความเป็นระบบเผด็จการอย่างคสช.ไปมากแล้วก็ไม่ใช่ระบอบรัฐดิฟสเตทที่เป็นรัฐซ้อนรัฐกันอยู่ที่เราทำกันอยู่เดี๋ยวนี้ในประเทศในอาเซียนทั้งหมดเนี่ยจะเหลืออยู่ก็แค่พม่ากับไทยเท่านั้นแหละที่ยังมีรัฐซ้อนรัฐกันอยู่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าโลกล้อมประเทศเนี่ยมันจะต้องเป็นความจริงในที่สุดขอให้เราเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวแล้วก็เชื่อมั่นว่าเราเดินมาถูกทางแล้วเราจะต้องร่วมมือกันจับมือกันแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างให้ได้วันหนึ่งเราจะสร้างอนาคตที่สดใสให้กับลูกหลานเหลนโหลนของเราต่อไปในอนาคตครับกราบขอบคุณทุกท่านครับที่อุตส่าห์ตั้งใจฟังมาเป็นเวลา3 ชั่วโมงกับอีก15 นาทีแล้วนะครับผมก็ขอจบการสรุปไว้เพียงเท่านี้และก็ขอปิดการประชุมอัศวินโต๊ะกลมในรายการเข็มทิศประเทศไทยสำหรับสัปดาห์นี้ไว้เพียงเท่านี้ครับกราบขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนที่ตั้งใจฟังแล้วก็ขอให้ท่านได้นำเอาสิ่งที่เราพูดเนี่ยออกเผยแพร่โดยใช้อาวุธคือสื่อสารเทคโนโลยีใหม่นี่แหละครับจะชนะเร็วไม่ชนะเร็วอยู่ที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันทำครับต้องช่วยกันขยันขันแข็งในการที่จะเรียกร้องเพื่อสิทธิเสรีภาพของพวกเราเองกันทุกคนครับไม่ใช่จะอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งแล้วอย่าไปหวังว่าจะมีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยเราวันนี้เราต้องเป็นตัวของเราเองและถ้าเราสู้และเรียกร้องอำนาจด้วยตัวของเราเองอำนาจนั้นมันจะอยู่กับทุกท่านครับจะอยู่กับทุกท่านจริงๆครับไม่ใช่ว่าคุณไปโยนให้คนอื่นทำแล้วที่สุดอำนาจเขาได้ไปเขาก็ไม่กลับมาหาคุณหรอกนะนี่ก็คือสัจธรรมผมกราบขอบคุณทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับพวกศักดินาสำราญบนหัวคนสามานโสมมปลดมันออก